นี่นะครับคือเส้นทางครับเส้นทางที่พายุจะไปนะครับนี่ฮะนี่คือเส้นทางนะครับเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆและจะขึ้นทั้งหมดนี่นะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับนี่นะครับคือเส้นทางของพายุนี่จะอยู่ตรงนี้ขอย้อนกลับไปหน่อยนะครับสต็อปเลยคือตอนนี้พายุไปไหนแล้วโอเคนี่คือพายุตอนที่ยังไม่มาถึงวันศุกร์นี่ก็ดูจากซ้ายล่างเลยนะครับวันศุกร์ที่4เวลาอันนี้15 นาฬิกา16 นาฬิกา17 นาฬิกามาถึงนี้8 นาฬิกาไปถึงนี้นะอาจจะผิดพลาดไปบ้างแต่ก็ขออภัยด้วยนะครับนี่ชิปเข้าไปติดสถานการณ์เลยอาจจะค้างบ้างนะครับเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวลงคลิปเลยได้สดๆแบบนี้วันเสาร์และอันนี้ชุดนี่คือวันอังคารนะครับพายุได้หายไปไหนแล้วชุดพายุหายชุดกลับมาตรงนี้ก่อนวันอาทิตย์กลับไปที่ประเทศไทยงั้นแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้นี่เจอพายุแล้วนี่คือวันอาทิตย์คือลมจะมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับไปใกล้ๆหน่อยและเดี๋ยวเลื่อนเวลามานิดนึงโอเควันอาทิตย์เวลา6 โมง3 ทุ่มนะครับนี่คือวันอังคารพายุก็หายไปแล้วนะครับไม่รู้อยู่ไหนแล้วงั้นคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อมีประโยชน์ก็กดไลค์เยอะๆแต่ถ้ากดแค่ครั้งเดียวพออย่ากด2 ครั้งขอร้อง